สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการเรื่องเล่าจากอดีตที่จะพาทุกคนไปผจญภัยในอดีตอันน่าตื่นเต้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับประเทศเพื่อนบ้านของเราให้มากขึ้นครับนั่นก็คือเมียนมาหรือที่เมื่อก่อนเราคุ้นเคยกันในชื่อพม่านั่นเองใครที่เคยสงสัยว่าทำไมพม่าถึงมีเจดีย์เยอะจังทำไมเขาถึงเคยมาตีอยุธยาได้นะหรือแล้วทำไมประเทศเขาถึงมีเรื่องราวความขัดแย้งเยอะแยะไปหมดวันนี้ผมมีคำตอบแบบจัดเต็มพร้อมน้ำเสียงที่เป็นกันเองและชวนติดตามให้ทุกท่านได้ฟินกันทั่วหน้าเลยครับรับรองว่าฟังเพลินจนลืมเวลาไปเลยเราจะย้อนเวลากลับไปตั้งแต่ยุคแรกสุดจนถึงปัจจุบันเลยนะครับยุคก่อนประวัติศาสตร์และอารยธรรมแรกเริ่มจุดกำเนิดแห่งดินแดนเมียนมาก่อนที่เราจะไปพูดถึงราชวงศ์อันยิ่งใหญ่เราต้องย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกครับดินแดนเมียนมาในปัจจุบันนั้นมีร่องรอยการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคหินเก่าแล้วครับลองนึกภาพดูสิครับว่าบรรพบุรุษของเราเคยใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนแห่งนี้มานานแค่ไหนในช่วงประมาณ 1,500 ปีก่อนคริสตศักราชมีกลุ่มชนที่เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานและพัฒนาอารยธรรมในบริเวณลุ่มแม่น้ำอิระวดีและแม่น้ำสาลวินซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเมียนมาในปัจจุบันกลุ่มชนเหล่านี้ได้แก่ชาวมอญเป็นกลุ่มชนที่เก่าแก่ที่สุดกลุ่มหนึ่งในภูมิภาคนี้ครับพวกเขามีอารยธรรมที่รุ่งเรืองมากๆโดยเฉพาะในแถบพม่าตอนล่างและภาคกลางของไทยในปัจจุบันชาวมอญได้รับอิทธิพลจากอินเดียอย่างมากทั้งในเรื่องของศาสนาพุทธภาษาและศิลปะพวกเขาสร้างอาณาจักรหงสาวดีและอาณาจักรทวารวดีที่เรารู้จักกันดีในประวัติศาสตร์ไทยนี่แหละครับอารยธรรมมอญนี่แหละที่เป็นรากฐานสำคัญของอารยธรรมในภูมิภาคนี้เลยก็ว่าได้ชาวปะยูกลุ่มชนปะยูเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในยุคแรกเริ่มครับพวกเขาเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณพม่าตอนบนและภาคกลางของเมียนมาและสร้างนครรัฐขึ้นมาหลายแห่งเช่นสีเกษตรเบกทาโนและฮาลินนครรัฐปะยูนี่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากเป็นศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรมที่สำคัญพวกเขาก็ได้รับอิทธิพลจากอินเดียเช่นกันและนับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทเป็นหลักถ้าคุณไปเที่ยวเมียนมาคุณจะเห็นร่องรอยของนครรัฐปะยูนี่ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะครับชาวพม่ากลุ่มชนพม่าเป็นกลุ่มที่อพยพมาจากทางเหนือน่าจะมาจากบริเวณทิเบตจีนเข้ามาในลุ่มแม่น้ำอิระวดีในช่วงหลังๆครับพวกเขาค่อยๆสร้างอำนาจและอิทธิพลขึ้นมาและในที่สุดก็จะกลายเป็นกลุ่มชนหลักที่สถาปนาราชวงศ์อันยิ่งใหญ่ของเมียนมาในเวลาต่อมาในยุคแรกเริ่มนี้กลุ่มชนต่างๆก็อยู่ร่วมกันมีการค้าขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและบางครั้งก็ทำสงครามกันบ้างครับแต่ที่สำคัญคืออารยธรรมอินเดียโดยเฉพาะศาสนาพุทธได้แพร่หลายเข้ามาในดินแดนแห่งนี้อย่างลึกซึ้งและเป็นรากฐานสำคัญของสังคมและวัฒนธรรมเมียนมาจนถึงทุกวันนี้ราชวงศ์พุกามยุคทองแห่งความรุ่งเรืองพ.ศ. 1392 ถึง 1830 มาถึงยุคที่น่าตื่นเต้นที่สุดยุคหนึ่งของประวัติศาสตร์เมียนมากันแล้วครับนั่นก็คือราชวงศ์พุกามหรืออาณาจักรพุกามนั่นเองใครที่เคยไปเที่ยวพม่าแล้วเห็นเจดีย์นับพันองค์ที่เมืองพุกามนั่นแหละครับคือมรดกอันยิ่งใหญ่ของราชวงศ์นี้ราชวงศ์พุกามถือกำเนิดขึ้นในบริเวณพม่าตอนบนครับโดยมีศูนย์กลางที่อยู่ที่เมืองพุกามซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอิระวดีในช่วงแรกๆก็เป็นเพียงอาณาจักรเล็กๆครับแต่แล้วก็มีกษัตริย์องค์สำคัญที่ทำให้พุกามพังงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจพระเจ้าอโนรธาพ.ศ. 1587 ถึง 1620พระองค์คือวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของพุกามครับพระเจ้าอโนรธาทรงเป็นกษัตริย์ที่เก่งกาจทั้งด้านการรบและการปกครองการรวมชาติพระองค์ทรงสามารถรวบรวมอาณาจักรเล็กๆต่างๆในพม่าให้เป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จเป็นครั้งแรกถือเป็นการวางรากฐานของประเทศเมียนมาในปัจจุบันเลยก็ว่าได้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาพระเจ้าอโนรธาทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทอย่างมากพระองค์ทรงนำพระไตรปิฎกและพระสงฆ์จากอาณาจักรมอญที่เมืองสุธรรมวดีมาเผยแผ่ในพุกามอย่างจริงจัง
และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทกลายเป็นศาสนาประจำชาติของเมียนมาการสร้างเจดีย์ในรัชสมัยของพระองค์และกษัตริย์องค์ต่อๆมามีการสร้างเจดีย์และวัดวาอารามขึ้นมามากมายในพุกามลองนึกภาพดูสิครับว่ามีเจดีย์มากกว่า 2,000 องค์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันเป็นภาพที่น่าทึ่งมากๆแต่ละองค์ก็มีความสวยงามและศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ยุคทองของพุกามหลังจากพระเจ้าอโนรธาพุกามก็ยังคงเจริญรุ่งเรืองต่อมาอีกหลายรัชสมัยครับกษัตริย์องค์สำคัญอื่นๆเช่นพระเจ้าจานสิทธาและพระเจ้าอลองสิทูก็ล้วนแต่สานต่อความยิ่งใหญ่ของพุกามการค้าขายพุกามเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในภูมิภาคมีการค้าขายกับอินเดียจีนและอาณาจักรอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศิลปะและสถาปัตยกรรมยุคพุกามถือเป็นยุคทองของศิลปะและสถาปัตยกรรมเมียนมาเลยก็ว่าได้ครับการสร้างเจดีย์วิหารและพระพุทธรูปต่างๆแสดงให้เห็นถึงความประณีตและความศรัทธาอันแรงกล้าในพระพุทธศาสนาการปกครองพุกามมีระบบการปกครองที่มั่นคงมีการจัดเก็บภาษีและมีการจัดการทรัพยากรอย่างเป็นระบบการเสื่อมอำนาจของพุกามแต่ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีจุดจบครับพุกามก็เช่นกันในช่วงปลายศตวรรษที่ 13พุกามเริ่มอ่อนแอลงด้วยหลายสาเหตุการรุกรานของมองโกกองทัพมองโกภายใต้การนำของกุบลายคานซึ่งเป็นมหาอำนาจในยุคนั้นได้บุกโจมตีพุกามหลายครั้งแม้ว่าพุกามจะต่อสู้แต่ก็ไม่สามารถต้านทานแสนยานุภาพของมองโกได้ปัญหาภายในการสร้างเจดีย์จำนวนมากทำให้ทรัพยากรของประเทศถูกใช้ไปอย่างมหาศาลนอกจากนี้ยังมีความขัดแย้งภายในราชสำนักและการแข่งข้อของหัวเมืองต่างๆการล่มสลายในปีพ.ศ. 1830พุกามก็ล่มสลายลงในที่สุดถือเป็นการสิ้นสุดของราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดราชวงศ์หนึ่งในประวัติศาสตร์เมียนมายุคแห่งความแตกแยกและอาณาจักรเล็กๆ พ.ศ. 1830 ถึง 2074 หลังจากพุกามล่มสลายเมียนมาก็กลับเข้าสู่ยุคแห่งความแตกแยกอีกครั้งครับอารมณ์เหมือนบ้านเมืองไม่มีเจ้าของที่แท้จริงดินแดนถูกแบ่งออกเป็นอาณาจักรเล็กๆมากมายแต่ละอาณาจักรก็ต่างแข่งแย่งชิงอำนาจกันเองในช่วงนี้กลุ่มชนที่เข้ามามีบทบาทสำคัญคือชาวไทยใหญ่ครับพวกเขาเข้ามามีอิทธิพลในพม่าตอนบนและภาคกลางสร้างรัฐเล็กๆขึ้นมามากมายเช่นรัฐอังวะรัฐตองอูและรัฐฉานต่างๆอาณาจักรอังวะเป็นอาณาจักรที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ครับตั้งอยู่ทางตอนบนของเมียนมาและพยายามที่จะรวบรวมอำนาจขึ้นมาอีกครั้งแต่ก็ไม่สามารถควบคุมดินแดนทั้งหมดได้อย่างเบ็ดเสร็จอาณาจักรหงสาวดีทางตอนล่างของเมียนมาอาณาจักรมอญที่หงสาวดีก็กลับมาพังงาดขึ้นมาอีกครั้งครับเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญและมีความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมในช่วงยุคนี้เมียนมาจึงเต็มไปด้วยความขัดแย้งและสงครามระหว่างอาณาจักรต่างๆครับไม่มีใครสามารถรวมชาติให้เป็นหนึ่งเดียวได้อย่างแท้จริงเป็นยุคที่บ้านเมืองไม่สงบสุขเท่าไหร่ราชวงศ์ตองอูการรวมชาติครั้งที่ 2 พ.ศ. 2074 ถึง 2295 ในที่สุดหลังจากยุคแห่งความแตกแยกที่ยาวนานก็มีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ถือกำเนิดขึ้นมาอีกครั้งครับนั่นก็คือราชวงศ์ตองอูนั่นเองราชวงศ์นี้ถือกำเนิดขึ้นจากอาณาจักรเล็กๆที่ชื่อตองอูซึ่งตั้งอยู่ทางตอนกลางของเมียนมาพระเจ้าตะเบงเฉวตี้ พ.ศ. 2074 ถึง 2093 พระองค์คือปฐมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ตองอูครับพระเจ้าตะเบงเฉวตี้ทรงเป็นนักรบผู้กล้าหาญการรวมชาติพระองค์ทรงเริ่มจากการรวบรวมหัวเมืองต่างๆในพม่าตอนกลางและตอนล่างและที่สำคัญคือทรงสามารถพิชิตอาณาจักรหงสาวดีของมอญได้สำเร็จในปี พ.ศ. 2081 ถือเป็นการรวมชาติเมียนมาให้เป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งการขยายอาณาเขตพระองค์ยังทรงขยายอาณาเขตไปยังรัฐฉานและเริ่มทำสงครามกับอาณาจักรอยุธยาของไทยพระเจ้าบุเรงนอง พ.ศ. 2093 ถึง 2124
และนี่คือมหาราชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของเมียนมาครับพระเจ้าบูเรงนองหรือที่ชาวไทยรู้จักกันในนามพระเจ้าชนะสิบทิศนั่นเองพระองค์ทรงเป็นพระอนุชาของพระเจ้าตะเบงเฉวตี้และสานต่อความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ตองอูได้อย่างน่าทึ่งจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรัชสมัยของพระเจ้าบูเรงนองอาณาจักรตองอูถึงจุดสูงสุดของอำนาจและขนาดของอาณาเขตพระองค์ทรงพิชิตอาณาจักรต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มากมายไม่ว่าจะเป็นอยุธยาทรงนำทัพเข้าโจมตีอยุธยาหลายครั้งและสามารถยึดกรุงศรีอยุธยาได้ในปีพ.ศ. 2112ซึ่งนำไปสู่การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 1ล้านนาทรงพิชิตอาณาจักรล้านนาเชียงใหม่และหัวเมืองต่างๆในภาคเหนือของไทยหลานช้างทรงพิชิตอาณาจักรล้านช้างลาวมณีปุระทรงพิชิตอาณาจักรมณีปุระทางตะวันตกรัชฉานทรงผนวดรัชฉานทั้งหมดเข้ามาอยู่ใต้การปกครองการบริหารจัดการพระเจ้าบูเรงนองทรงให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการจักรวรรดิที่กว้างใหญ่ไพศาลทรงจัดระบบการปกครองจัดเก็บภาษีและส่งเสริมการค้าพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดมีการสร้างวัดวาอารามและส่งเสริมการศึกษาพระธรรมการเสื่อมอำนาจของราชวงศ์ตองอูหลังจากการสวรรคตของพระเจ้าบูเรงนองอาณาจักรตองอูก็เริ่มอ่อนแอลงครับปัญหาภายในจักรวรรดิที่ใหญ่โตเกินไปทำให้การควบคุมเป็นไปได้ยากหัวเมืองและอาณาจักรที่เคยถูกพิชิตต่างก็พยายามที่จะปลดแอกตัวเองการรุกรานจากภายนอกมีการรุกรานจากอาณาจักรข้างเคียงและจากโปรตุเกสที่เริ่มเข้ามามีอิทธิพลในการค้าทางทะเลการล่มสลายในที่สุดราชวงศ์ตองอูก็เสื่อมอำนาจลงและถูกพวกมอญจากหงสาวดีบุกยึดกรุงอังวะได้ในปีพ.ศ. 2295ถือเป็นการสิ้นสุดของราชวงศ์ตองอูและเมียนมาก็กลับเข้าสู่ยุคแห่งความแตกแยกอีกครั้งราชวงศ์โก้นบองจักรวรรดิสุดท้ายและจุดจบของเอกราชพ.ศ. 2295 ถึง 2428 มาถึงราชวงศ์สุดท้ายของเมียนมากันแล้วครับนั่นก็คือราชวงศ์โก้นบองที่เราเคยคุยกันไปแล้วในตอนก่อนหน้านี้ราชวงศ์นี้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงที่เมียนมากำลังอ่อนแอที่สุดหลังจากราชวงศ์ตองอูล่มสลายและถูกพวกมอญยึดครองพระเจ้าอัลลองพญาพ.ศ. 2295 ถึง 2303 พระองค์คือปฐมกษัตริย์ผู้สถาปนาราชวงศ์โก้นบองครับจากหัวหน้าหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อชะโบพระองค์ได้รวบรวมชาวพม่าขึ้นมาต่อสู้กับพวกมอญและสามารถขับไล่มอญออกไปจากดินแดนพม่าตอนบนได้สำเร็จการรวมชาติครั้งที่ 3 พระเจ้าอลองพญาทรงรวบรวมเมียนมาให้เป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งทรงพิชิตหงสาวดีและสร้างราชธานีใหม่ที่ชเวโบการขยายอำนาจพระองค์ทรงขยายอำนาจไปยังรัชฉานและเริ่มทำสงครามกับอยุธยาแม้จะสวรรคตระหว่างทางแต่ก็แสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพของราชวงศ์ที่กำลังพังงาดขึ้นมาพระเจ้ามังระพ.ศ. 2306 ถึง 2319 พระโอรสของพระเจ้าอลองพญาและเป็นกษัตริย์ที่เก่งกาจไม่แพ้พระบิดาจุดสูงสุดของอำนาจในรัชสมัยของพระเจ้ามังระเมียนมาภายใต้ราชวงศ์โก้นบองถึงจุดสูงสุดของอำนาจทางทหารสงครามกับจีนทรงนำทัพเมียนมาเข้าต่อสู้กับกองทัพจีนราชวงศ์ชิงที่ใหญ่โตมโหฬารถึง 4 ครั้งและสามารถต้านทานการบุกของจีนได้สำเร็จทุกครั้งการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 พระองค์ทรงส่งกองทัพเมียนมาเข้าโจมตีอยุธยาอีกครั้งในปีพ.ศ. 2309 และสามารถยึดกรุงศรีอยุธยาได้ในปีพ.ศ. 2110 เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้พระเจ้าประดุงพ.ศ. 2225 ถึง 2262พระโอรสอีกพระองค์หนึ่งของพระเจ้าอลองพญาทรงครองราชยาวนานและมีความสำคัญอย่างมากขยายอาณาเขตทรงขยายอาณาเขตไปทางตะวันตกโดยสามารถพิชิตอาณาจักรมณีปุระแล้วรัฐยะไข่ได้สำเร็จทำให้เมียนมาได้ครอบครองชายฝั่งทะเลเบงกอลความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมทรงเป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดมีการสังคายนาพระไตรปิฎกและสร้างวัดวาอารามมากมาย
การเผชิญหน้ากับอังกฤษและจุดจบของราชวงศ์ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เมียนมาเริ่มเผชิญหน้ากับจักรวรรดิอังกฤษซึ่งเข้ามามีอิทธิพลอย่างมากในอินเดียความขัดแย้งระหว่างเมียนมากับอังกฤษนำไปสู่สงครามอังกฤษพม่าถึง 3 ครั้งสงครามอังกฤษพม่าครั้งที่ 1 พ.ศ. 2379 ถึง 2399 เมียนมาพ่ายแพ้และต้องยกดินแดนอัสสัม มณีปุระ รัฐยะไข่และตะนาวศรีให้อังกฤษสงครามอังกฤษพม่าครั้งที่ 2 พ.ศ. 2295 เมียนมาพ่ายแพ้อีกครั้งและต้องสูญเสียดินแดนพะโค พม่าตอนล่างให้อังกฤษทั้งหมดรวมถึงเมืองย่างกุ้งด้วยพระเจ้ามินดง พ.ศ. 2396 ถึง 2421 ทรงเป็นกษัตริย์ที่มองการไกลพยายามปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยสร้างเมืองหลวงใหม่ที่มันทะเลและสร้างสัมพันธ์กับต่างประเทศเพื่อรักษาเอกราชแต่ความพยายามของพระองค์ก็ไม่สามารถต้านทานอำนาจของอังกฤษได้สงครามอังกฤษพม่าครั้งที่ 3 พ.ศ. 2428 ในรัชสมัยของพระเจ้าทีบอร์กองทัพอังกฤษได้รุกรานเมียนมาตอนบนอย่างรวดเร็วพระเจ้าทีบอร์ทรงตัดสินพระทัยยอมแพ้และในวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2429 อังกฤษได้ประกาศผนวกเมียนมาทั้งหมดให้เป็นส่วนหนึ่งของ British India อย่างเป็นทางการและนี่แหละครับคือจุดจบของราชวงศ์โก้นบองและเป็นการสิ้นสุดเอกราชของเมียนมาในฐานะอาณาจักรโบราณเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เราควรศึกษาครับการปกครองของอังกฤษ พ.ศ. 2429 ถึง 2491 หลังจากที่เมียนมาตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษอย่างสมดุลอังกฤษได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศอย่างมหาศาลครับลองนึกภาพดูสิครับว่าจากประเทศที่มีกษัตริย์ปกครองมานานนับพันปีจู่ๆก็ต้องมาอยู่ภายใต้การปกครองของคนต่างชาติการบริหารและการเมืองรวมเมียนมาเข้ากับอินเดียในช่วงแรกอังกฤษได้ผนวกเมียนมาเข้าเป็นมณฑลหนึ่งของ British India ทำให้เมียนมาต้องอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษเหมือนอินเดียระบบการปกครองใหม่อังกฤษได้นำระบบการปกครองแบบตะวันตกเข้ามาใช้มีการจัดตั้งศาลยุติธรรมระบบราชการและตำรวจการทำลายระบบเดิมอังกฤษได้ยกเลิกระบบกษัตริย์และระบบศักดินาแบบเดิมของเมียนมาซึ่งส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อโครงสร้างสังคมและวัฒนธรรมของเมียนมาเศรษฐกิจการแสวงหาทรัพยากรอังกฤษเข้ามาควบคุมทรัพยากรธรรมชาติของเมียนมาอย่างมหาศาลโดยเฉพาะไม้สักและน้ำมันเมียนมากลายเป็นแหล่งวัตถุดิบสำคัญสำหรับจักรวรรดิอังกฤษการปลูกข้าวอังกฤษส่งเสริมการปลูกข้าวเพื่อการส่งออกอย่างจริงจังโดยเฉพาะในพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำอิระวดีทำให้เมียนมากลายเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดในโลกแต่ในขณะเดียวกันชาวนาเมียนมาจำนวนมากก็ต้องเป็นหนี้สินและที่ดินก็ตกไปอยู่ในมือของนายทุนต่างชาติการค้าอังกฤษได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการค้าเช่นทางรถไฟท่าเรือและถนนแต่ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็ตกอยู่กับอังกฤษและพ่อค้าชาวอินเดียและจีนที่เข้ามาทำธุรกิจในเมียนมาสังคมและวัฒนธรรมการอพยพของชาวต่างชาติมีชาวอินเดียและชาวจีนจำนวนมากอพยพเข้ามาในเมียนมาเพื่อทำงานในภาคเกษตรกรรมและภาคการค้าซึ่งสร้างความตึงเครียดทางสังคมและเศรษฐกิจกับชาวเมียนมาพื้นเมืองการศึกษาแบบตะวันตกอังกฤษได้นำระบบการศึกษาแบบตะวันตกเข้ามาใช้ซึ่งแตกต่างจากระบบการศึกษาแบบวัดที่เคยเป็นรากฐานของเมียนมาการเสื่อมถอยของพระพุทธศาสนาการที่อังกฤษไม่สนับสนุนพระพุทธศาสนาเหมือนที่กษัตริย์เมียนมาเคยทำให้พระพุทธศาสนาในเมียนมาเสื่อมถอยลงไปบ้างการเกิดชาตินิยมการปกครองของอังกฤษที่กดขี่และการที่ชาวเมียนมาถูกลดบทบาทลงทำให้เกิดกระแสชาตินิยมเมียนมาขึ้นมาชาวเมียนมาเริ่มรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องเอกราชคืนมากลุ่มนักศึกษาและพระสงฆ์มีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหวนี้ในช่วงปลายของการปกครองของอังกฤษเมียนมาถูกแยกออกจากอินเดียในปีพ.ศ. 2480 และกลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษโดยตรงซึ่งก็เป็นอีกก้าวหนึ่งในการต่อสู้เพื่อเอกราชของเมียนมาสงครามโลกครั้งที่ 2และการยึดครองของญี่ปุ่น
พ.ศ. 2484 ถึง 2488 เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 ประทุขึ้นในเอเชียแปซิฟิก เมียนมาก็กลายเป็นสมรภูมิสำคัญครับ การบุกของญี่ปุ่นในปี พ.ศ. 2484 กองทัพญี่ปุ่นได้บุกเข้ายึดครองเมียนมาอย่างรวดเร็ว เพื่อตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงของฝ่ายสัมพันธมิตรที่ส่งไปช่วยจีน อังกฤษต้องล่าถอยออกจากเมียนมา กองทัพเอกราชพม่าในช่วงนี้เองที่บทบาทของนายพลอองซานเริ่มโดดเด่นขึ้นมา นายพลอองซานและกลุ่มเพื่อนนักศึกษาที่รู้จักกันในนามสหาย 30 คนได้รับการฝึกฝนจากญี่ปุ่นและกลับมาจัดตั้งกองทัพเอกราชพม่า BIA เพื่อต่อสู้กับอังกฤษ ในช่วงแรก BIA ร่วมมือกับญี่ปุ่นเพื่อขับไล่อังกฤษออกไปการประกาศเอกราชภายใต้ญี่ปุ่นได้ให้เมียนมาเอกราชอย่างเป็นทางการในปี พ.ศ. 2486 แต่ก็เป็นเพียงเอกราชในนามเท่านั้นครับ เพราะอำนาจที่แท้จริงยังคงอยู่ในมือของญี่ปุ่น การเปลี่ยนข้างเมื่อสงครามดำเนินไปและญี่ปุ่นเริ่มอ่อนแอลงนายพลอองซานและ BIA ก็ตระหนักว่าญี่ปุ่นไม่ได้ต้องการให้เมียนมามีเอกราชอย่างแท้จริงจึงตัดสินใจเปลี่ยนข้างไปร่วมมือกับฝ่ายสัมพันธมิตรอังกฤษเพื่อขับไล่ญี่ปุ่นออกไปจากเมียนมาในปี พ.ศ. 2488 สงครามโลกครั้งที่ 2 สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับเมียนมาครับ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการจุดประกายความหวังในการได้รับเอกราชอย่างแท้จริง เอกราชและหลังเอกราชสหภาพเมียนมา พ.ศ. 2491 ถึง 2505 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สหราชอาณาจักรก็ตระหนักว่าไม่สามารถปกครองเมียนมาในฐานะอาณานิคมได้อีกต่อไป การเจรจาเอกราชนายพลอองซานได้นำคณะผู้แทนเมียนมาไปเจรจากับอังกฤษเพื่อขอเอกราชและในที่สุดก็สามารถบรรลุข้อตกลงได้การลอบสังหารนายพลอองซานแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าขึ้นครับในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2490 นายพลอองซานและคณะรัฐมนตรีคนสำคัญหลายคนถูกลอบสังหารซึ่งสร้างความสะเทือนใจอย่างมากให้กับประชาชนเมียนมาการได้รับเอกราชแม้จะสูญเสียนายพลอองซานไปแต่เมียนมาก็ยังคงเดินหน้าไปสู่เอกราชและในที่สุดวันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2491 เมียนมาก็ได้รับเอกราชจากอังกฤษอย่างสมบูรณ์และสถาปนาเป็นสหภาพพม่าโดยมีนายอูนุขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกปัญหาหลังเอกราชแม้จะได้รับเอกราชแล้วแต่เมียนมาก็ต้องเผชิญกับปัญหามากมายครับความขัดแย้งทางชาติพันธุ์เมียนมาเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์สูงมากครับมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมากมายเช่นกะเหรี่ยงชาญคชินมอญยะไข่และอื่นๆอีกมากมายแต่ละกลุ่มก็มีความต้องการและผลประโยชน์ที่แตกต่างกันทำให้เกิดความขัดแย้งและสงครามกลางเมืองขึ้นในหลายพื้นที่ปัญหาคอมมิวนิสต์มีการก่อกบฏของพรรคคอมมิวนิสต์พม่าซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลกลางความไม่มั่นคงทางการเมืองรัฐบาลพลเรือนภายใต้การนำของนายอูนุพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆแต่ก็ประสบความสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างทำให้ประเทศอยู่ในสภาวะที่ไม่มั่นคงการปกครองของทหารและเส้นทางสู่สังคมนิยมแบบพม่า พ.ศ. 2505 ถึง 2554 ในช่วงที่ประเทศกำลังเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมืองและสงครามกลางเมืองในปี พ.ศ. 2505 นายพลเนวินได้ก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนและนี่คือจุดเริ่มต้นของการปกครองโดยทหารที่ยาวนานกว่า 50 ปีในเมียนมาเส้นทางสู่สังคมนิยมแบบพม่านายพลเนวินได้ประกาศใช้แนวคิดเส้นทางสู่สังคมนิยมแบบพม่าซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างแนวคิดสังคมนิยมและพุทธศาสนาโดยมีเป้าหมายที่จะสร้างสังคมที่เท่าเทียมและพึ่งพาตนเองการโอนกิจการเป็นของรัฐรัฐบาลทหารได้โอนกิจการและอุตสาหกรรมที่สำคัญทั้งหมดเป็นของรัฐการปิดประเทศเมียนมาได้ดำเนินนโยบายปิดประเทศอย่างเข้มงวดเพื่อลดอิทธิพลจากต่างชาติผลกระทบนโยบายเหล่านี้ส่งผลให้เศรษฐกิจของเมียนมาตกต่ำลงอย่างมาก
ประเทศที่เคยเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดในโลกกลับกลายเป็นประเทศที่ยากจนและโดดเดี่ยวการปราบปรามผู้เห็นต่างรัฐบาลทหารได้ปราบปรามผู้เห็นต่างทางการเมืองอย่างรุนแรงมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างมากการประท้วง 8888 พ.ศ. 2531 ในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2531 ได้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ทั่วประเทศเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยการประท้วงครั้งนี้เริ่มต้นจากนักศึกษาและขยายวงกว้างไปสู่ประชาชนทั่วไปรัฐบาลทหารได้ใช้กำลังทหารเข้าปราบปรามการประท้วงอย่างรุนแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากการเปลี่ยนชื่อประเทศหลังจากการประท้วง 888 รัฐบาลทหารได้เปลี่ยนชื่อประเทศจากสหภาพพม่าเป็นสหภาพเมียนมาและเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงจากย่างกุ้งเป็นเนปิดอร์ในเวลาต่อมาบทบาทของนางองซานซูจีหลังจากการประท้วง 888 นางองซานซูจีบุตรสาวของนายพลองซานได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยเธอได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีพ.ศ. 2534 จากการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอย่างสันติเธอถูกรัฐบาลทหารกักบริเวณในบ้านพักเป็นเวลานานหลายปีการปกครองของทหารทำให้เมียนมาถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมโลกและเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ลงอย่างมากแต่การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของประชาชนเมียนมาก็ไม่เคยหยุดยั้งการเปลี่ยนผ่านสู่การปกครองพลเรือนและการพัฒนาล่าสุดพ.ศ. 2554 ถึงปัจจุบันหลังจากปกครองประเทศมานานกว่า 50 ปีรัฐบาลทหารเมียนมาก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครับการปฏิรูปทางการเมืองในปีพ.ศ. 2554 รัฐบาลทหารได้เริ่มดำเนินการปฏิรูปทางการเมืองโดยการจัดตั้งรัฐบาลกึ่งพลเรือนและมีการเลือกตั้งทั่วไปในปีพ.ศ. 2530 การเปิดประเทศเมียนมาเริ่มเปิดประเทศมากขึ้นมีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรจากต่างชาติและเริ่มมีการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาการเลือกตั้งพ.ศ. 2558 พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยซึ่งนำโดยนางองซานซูจีได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายในการเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นความหวังครั้งใหม่ของเมียนมาในการก้าวไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงบทบาทของนางองซานซูจีแม้จะไม่สามารถเป็นประธานาธิบดีได้ตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องคู่สมรสและบุตรเป็นชาวต่างชาติแต่นางองซานซูจีก็ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐซึ่งมีอำนาจสูงสุดในการบริหารประเทศความท้าทายและปัญหาที่ยังคงอยู่แม้จะมีการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยแต่เมียนมาก็ยังคงเผชิญกับความท้าทายมากมายครับปัญหาโรฮิงญาปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนและการอพยพของชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่กลายเป็นประเด็นสำคัญที่ประชาคมโลกให้ความสนใจและสร้างแรงกดดันให้กับรัฐบาลเมียนมาอย่างมากความขัดแย้งทางชาติพันธุ์สงครามกลางเมืองกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆยังคงดำเนินต่อไปในหลายพื้นที่บทบาทของทหารกองทัพเมียนมายังคงมีบทบาทและอำนาจทางการเมืองอย่างมากในประเทศรัฐธรรมนูญยังคงให้กองทัพมีที่นั่งในรัฐสภาและควบคุมกระทรวงสำคัญบางกระทรวงรัฐประหารพ.ศ. 2564 และนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดที่สร้างความตกตะลึงให้กับประชาคมโลกครับในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 กองทัพเมียนมาได้ก่อรัฐประหารอีกครั้งโดยอ้างว่ามีการโกงการเลือกตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพรรค NLD ถูกโค่นล้มนางองซานซูจีและผู้นำคนอื่นๆถูกจับกุมการต่อต้านของประชาชนการรัฐประหารครั้งนี้ทำให้ประชาชนเมียนมาจำนวนมากออกมาประท้วงและต่อต้านการปกครองของทหารมีการใช้กำลังปราบปรามผู้ประท้วงอย่างรุนแรงสถานการณ์ปัจจุบันเมียนมายังคงอยู่ในสภาวะที่ไม่มั่นคงมีการต่อสู้ระหว่างกองทัพกับกลุ่มต่อต้านและเศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักบทส่งท้ายเรียนรู้อะไรจากประวัติศาสตร์เมียนมาโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์ประเทศพม่าเมียนมาที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้มันช่างเป็นเรื่องราวที่ยาวนานเต็มไปด้วยความรุ่งเรืองความขัดแย้งการต่อสู้และการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งใช่ไหมครับ
จากอาณาจักรโบราณที่ยิ่งใหญ่สู่การตกเป็นอาณานิคมการต่อสู้เพื่อเอกราชการปกครองของทหารและความพยายามในการก้าวไปสู่ประชาธิปไตยเมียนมาได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายจริงๆครับบทเรียนที่เราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์เมียนมาก็คือความสำคัญของการรวมชาติการที่เมียนมาเคยเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ได้ก็เพราะมีการรวมชาติให้เป็นหนึ่งเดียวแต่เมื่อใดที่เกิดความแตกแยกประเทศก็จะอ่อนแอลงความหลากหลายทางชาติพันธุ์การบริหารจัดการความหลากหลายทางชาติพันธุ์เป็นความท้าทายที่สำคัญที่สุดของเมียนมาการสร้างความสามัคคีและความเข้าใจระหว่างกลุ่มชนต่างๆเป็นกุญแจสำคัญสู่สันติภาพบทบาทของกองทัพมีบทบาทอย่างมากในประวัติศาสตร์เมียนมาโดยตลอดทั้งในฐานะผู้ปกป้องประเทศและในฐานะผู้ควบคุมอำนาจทางการเมืองการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแม้จะเผชิญกับการปกครองที่กดขี่แต่ประชาชนเมียนมาก็ไม่เคยหยุดนิ่งในการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยเรื่องราวของเมียนมายังคงดำเนินต่อไปครับและเราก็หวังว่าในอนาคตเมียนมาจะสามารถก้าวผ่านความท้าทายต่างๆไปได้และพบกับสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนหวังว่าวันนี้ทุกท่านจะได้รับความรู้ความบันเทิงและแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของประวัติศาสตร์เมียนมากันไปเต็มๆนะครับสำหรับวันนี้เรื่องเล่าจากอดีตผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นกว่านี้อีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัยในโลกแห่งอดีตสวัสดีครับ